ใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็นุ่มมากค่ะสวัสดีค่ะวันนี้จีน่ารีวิวมาอีกแล้วนะคะคุณแม่ก็จะมารีวิวเปรียบเทียบระหว่างสกุชชี่ที่คุณแม่ซื้อมาจากร้าน10 บาทกับ20 บาทนะคะว่าประสิทธิภาพเป็นยังไงสวยแค่ไหนเดี๋ยวเด็กๆไปดูกันเลยนะคะคุณแม่ซื้อมาน่าจะ5 ชุดด้วยกันเดี๋ยวลองดูนะคะว่ามีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะชุดแรกนะคะฝั่งนี้20 บาทนะคะฝั่งนี้10 บาทที่ร้าน10 บาททุกอย่าง10 บาทอันนี้ร้านทุกอย่าง20 บาทอันนี้10 บาทมาดูกันนะคะนี่อันนี้เป็นสกุชชี่เขาเรียกอะไรบันปะคะเนี่ยนะคะสกุชชี่บันคุณแม่ลองบีบให้ดูนะคะเนี่ยค่ะสกุชชี่บันอันนี้ในราคา10 บาทซื้อมาในราคา10 บาทแล้วก็อันนี้20 บาทอันนี้ก็น่าจะเป็นเรียกว่าบันเหมือนกันนี่นะคะความนุ่มนะคะเนี่ยค่ะอันนี้10 บาทอันนี้20 บาทเนี่ยถ้าใครสนใจลองไปหาซื้อใกล้บ้านเลยนะคะน่าจะมีเนี่ยค่ะต่อไปนี่ชุดแรกต่อไปชุดที่2เดี๋ยวเรามาดูชุดที่2ชุดที่2นะคะชุดที่2ปิ้งชุดที่2อันนี้ราคา10 บาทอันนี้ราคา20 บาทราคา10 บาทนี่เลยอันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรแบนๆหน่อยอะค่ะบันเหรอคะบันแบนๆหน่อย คุณแม่ก็เรียกไม่ถูกน้องจีน่าไม่อยู่ก็เลยไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยค่ะความนุ่มก็นุ่มเนี่ยเป็นหน้าตานะคะเป็นมีหน้ามีตาแล้วก็อันนี้20 บาทนี่ค่ะ20 บาทเป็นรูปหัวใจยิ้มนะคะสโลนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ในราคา20 บาทคู่ที่2 10 บาท20 บาทค่ะคู่ที่2ผ่านไปนะคะเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปเลยคู่ต่อไปปิ้งอันนี้ดีใจคุณแม่รีบหยิบมาเลยอะค่ะก็คือชิ้นนี้10 บาทชิ้นนี้20 บาทมาดูชิ้น10 บาทก่อนชิ้น10 บาทนี่ความนุ่มเนี่ยค่ะอันนี้10 บาทแล้วอันนี้20ใหญ่มากเลยอะค่ะแต่เป็นสีพื้นทั้งหมดเลยไม่มีลายเนี่ยค่ะอันนี้10 บาท20 บาทนะคะเปรียบเทียบกันร้าน10 บาทกับร้าน20 บาทต่อไปนี่เซตที่2แล้วนะคะเดี๋ยวไปดูเซตที่3ค่ะเซตที่4ค่ะไม่ใช่เซตที่3อันนี้เซตที่4เซตที่4ดูสิคะอันนี้ร้าน10 บาทอันนี้ซื้อมาจากร้าน10 บาทเนี่ยค่ะเป็นขนมปังอันนี้ร้าน20 บาทเป็นเหมือนครัวซองอะค่ะเนี่ยร้าน20 บาทเป็นเหมือนครัวซองคุณแม่ก็บีบไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เนี่ยค่ะนี่จากร้าน10 บาทอันนี้จากร้าน20 บาทเนี่ยนะคะน่ารักดีค่ะคุ้มด้วยเอามาเปรียบเทียบกันต่อไปเรา1 2 3 4ชุดที่5นะคะเดี๋ยวไปดูชุดที่5กันปิ้งชุดที่5เป็นอันนี้จากร้าน10 บาทอันนี้จากร้าน20 บาทอันนี้จากร้าน10 บาทน่าจะเป็นเหมือนลูกชมพู่ลูกแพรอะไรประมาณนี้ค่ะเนี่ยค่ะความนุ่มสโลเห็นไหมคะความนุ่มสโลอันนี้จากร้าน10 บาทส่วนอันนี้จากร้าน20 บาทอะค่ะเป็นฟักทองฮาโลวีนแต่อันนี้นิ่มมากเลยอะค่ะคุณแม่ไปแอบบีบที่ร้านมาหน่อยหนึ่งแล้วนุ่มมากก็เลยหยิบมาเลยอะค่ะอันนี้จากร้าน20 บาทนะคะอันนี้จากร้าน10 บาทนี่จากร้าน20 บาทเดี๋ยวเราดูชุดต่อไปกันเลยชุดสุดท้ายอันนี้ชุดสุดท้ายนี่เด็ดมากเลยค่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะปิ้งอันนี้ชุดสุดท้ายอะค่ะอันนี้จากร้าน10 บาทเป็นแฮมเบอร์เกอร์จากร้าน10 บาทนี่นุ่มสโลนี่เห็นไหมคะนุ่มสโลเลยอันนี้จากร้าน10 บาทแล้วมาดูอันนี้ใหญ่มากจากร้าน20 บาทเป็นแฮมเบอร์เกอร์เหมือนกันเนี่ยค่ะเนี่ยเขาจะมีถุงใส่
อันนี้จากร้าน20 บาทใหญ่มากเลยค่ะแล้วก็นุ่มมากนี่นี่นี่เนี่ยค่ะอันนี้จากร้าน20 บาทนะคะอันนี้จากร้าน20 บาทแต่อันนี้10 บาทค่ะก็ครบหมดแล้วค่ะทั้งหมด1ชุด2ชุด3ชุด4ชุด5ชุด6ชุดทั้งหมด6ชุดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณแม่ขอลาไปก่อนนะคะเอาไว้คราวหน้าถ้าคุณแม่ไปเจอสกุชชี่ถูกๆอย่างนี้อีกเดี๋ยวคุณแม่จะมารีวิวให้ดูนะคะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ